สวัสดีครับวันนี้เราจะไปอุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลันนะครับจะไปเอาตาประทับที่อุทยานกันการเดินทางวันนี้เริ่มต้นเดินทางจากจังหวัดปทุมธานีนะครับส่วนเส้นทางที่เราจะไปเป็นเส้นที่มีรถวิ่งกันไม่เยอะนั่นก็คือเส้นไปทางถนนเลียบคลอง3คลองหลวงแล้วมาตัดเส้น1021เส้นทางนี้สามารถวิ่งขึ้นไปจนถึงอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีเราไปดูเส้นทางนี้กันนะครับรถค่อนข้างน้อยวิ่งทำความเร็วได้แต่ก็อยู่ในความไม่ประมาทกันดีกว่านะครับไปเรื่อยๆเน้นความปลอดภัยกันครับที่เรากำลังวิ่งเข้าไปที่นี่ก็คือวัดพระพุทธแสงธรรมธรรมยุทธที่หินกองสระบุรีเราจะไปเที่ยวชมที่นี่กันครับ
เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อไปที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่นกันต่อนะครับนี้ภารกิจเราสำเร็จแล้วที่ต่อไปที่เราจะไปก็คือน้ำตกสามหลั่นซึ่งเป็นน้ำตกที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวของที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่นของที่นี่
ำตกสามหลั่นก็จะมีอยู่ประมาณนี้ซึ่งเจ้าหน้าที่บอกว่าน้ำตกสามหลั่นจะมีน้ำเยอะในช่วงเดือนกันยายนถ้าใครสนใจอยากจะมาเที่ยวก็มาเที่ยวในช่วงเดือนกันยายนก็อาจจะเจอน้ำตกประมาณนี้นะครับถ้าใครจะมากางเต็นท์ของอุทยานก็มากางเต็นท์บริเวณแห่งนี้ได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากมาเที่ยวอุทยานน้ำตกสามหลั่นหรือจะมาประทับตาอุทยานก็มาได้เลยนะครับส่วนน้ำตกสามหลั่นจะให้เข้าได้ก่อน4 โมงเย็นเพราะฉะนั้นวางแผนการมาดีๆนะครับ